หนุดมึงว่ากูอายไหมเนี่ย เพราะว่าดูจากสีหน้าแล้ว เหมือนน้ำตาจะคลอเบ้างานนี้เจ้าของกูขู่ไว้ถ้าไม่ทำตามแล้ว ก็ไม่ต้องกงไม่ต้องกินมัน เห็นเราไม่พูดเนี่ย เอาใหญ่เลยนะนุชจบงานนี้แล้ว เราต้องมีเรื่องคุยกันหน่อย รู้ไว้ด้วย ดูหน้าเราด้วย เข้าใจไหมทำให้มันจบไปนะ